ำไมม้าลายถึงเป็นสีขาวดำทำไมชนเผ่ามาไซถึงใส่สีแดงแล้วถ้าแต่งงานเราได้สินสอดเท่าไหร่ How many dollars can I give you for partner that you will be my wife? นี่คือแผนที่ทำมือของแทนซาเนียซาฟารีที่เรามาเที่ยวเป็นครั้งแรกเพื่อมาเจอกับ The Big Five สัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ปรับดีไซน์ร่างกายทั้งสีและลวดลายจนกระทั่งตัวของมันเองเอาตัวรอดในภูมิภาคที่เอ็กซ์ตรีมอย่างแอฟริกาได้และนี่คือศิลปะแห่งธรรมชาติที่แทนซาเนียเป็นครั้งแรกของทั้งเราและคุณที่ขับรถมาดีๆก็เจอสิงโตอยู่ข้างถนนแบบนี้ตอนนี้เรากำลังจะไปแทนซาเนียตั้งอยู่ที่ทิศตะวันออกของทวีปแอฟริกาเราบินไปโดยเครื่องบินลำเล็กเหมือนรถทัวร์แต่หลังจากที่ผ่านพายุและเมฆหมอกทั้งหมดสิ่งที่โผล่ขึ้นมาก็คือเขาคิลิมันจาโรหลังคาแห่งแอฟริกาเขาที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 4 ของโลกและรอบๆภูเขาเนี้ยก็คือพื้นที่ซาฟารีและอุทยานแห่งชาติที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่ารอให้เราไปเจอเครื่องบินเราเป็นลำเดียวที่ลงจอดแล้วพอไปถึงเราก็กลายเป็นเศรษฐีเลยพอมาถึง 4,000 บาทได้ล้านหนึ่งแล้วหลังจากนี้เราจะได้เจออะไรที่เหนือความคาดหมายเยอะดังนั้นแอฟริกากัน Happy to see you and to be with you นี่คือการ์ดเบดไกด์และบอดี้การ์ด Hell it's the hyena Yeah Also the male ว้าลิงสีน้ำเงินที่เราเห็นเมื่อกี้มันเป็นลิงที่เนื้ออร่อยมากหรือคนที่เขาแบบว่าชอบกินบุชมีทเนื้อสัตว์ป่าเนี่ยเขาใช้คำว่าบุชมีทแล้วคนที่ล่าคนนี้เขาก็ใช้คำว่าบุชแมนมันเป็นเนื้อที่พวกบุชแมนเนี่ยชอบล่านะคะแววเลยอ่ะครับถอยเร็วครับขบูดครับเยอะมากบาบูนเนี่ยอยู่ข้างถนนเหมือนลิงลพบุรีเลยนะคะส่วนบาบูนตัวเมียที่กำลังฮีทเนี่ยก้นเขาจะพองขึ้นมาแบบนี้หลังจากเจอบาบูนแล้วเราก็เห็นรถคันอื่นเขาจอดกันก็เลยงงว่าจอดอะไรปรากฏว่าเขารอช้างค่ะมีพี่ช้างแอฟริกาตัวใหญ่มากยืนขวางถนนอยู่ช้างแอฟริกาเนี่ยต่างจากช้างเอเชียตรงขนาดและความดุนะคะเขาก้าวร้าวกว่ามากแล้วก็ตัวใหญ่มากแล้วพอเราไปถึงทะเลสาบเราเจอช้างแอฟริกาเต็มเลยเขาเข้ามาใกล้รถมากๆแต่ว่าไม่ทำอะไรเรานะเขาคงนึกว่าเราเป็นสัตว์อีกตัวหนึ่งที่แบบไม่ทำอันตรายเขาอะเป็นอีกวันที่รู้สึกว่าตายได้เลยนะแบบคุ้มแล้วอะแค่วิวเฉยๆมันก็สวยแบบสวยจนไม่รู้จะสวยยังไงแล้วและนี่เป็นวิวบวกสามคงกลัวโดนกินมั้งผมชอบสัตว์ผมชอบเที่ยวธรรมชาติแบบนี้ผมชอบมากผมจอยมากเลยไม่อยากจะกลับเข้าเมืองอีกเลยแต่เราต้องกลับเข้าเมืองไปเพื่อกิน KFC บ้างเป็นบางทีเนาะและซื้อครีมกันแดดบ้างแค่วันแรกก็เหนือความคาดหมายแล้วอีก5 วันที่เหลือจะต้องสนุกมากแน่ๆวิวจากห้องพักเราสวยมากเห็นทะเลสาบวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะก็เป็นวันที่เกิดตลาดนัดในบ้านเขาขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาขายอะไรก็จะมีของที่ขายก็คือเป็นของทั่วๆไปที่เขาใช้งานกันจริงๆในชีวิตประจำวันระหว่างอุทยานมีเมืองขั้นนะคะแล้ววันนั้นมีตลาดนัดเราก็เลยไปดูของซึ่งเขามีข้าวสารขายเหมือนที่ไทยเลยส่วนเสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเป็นของมือสองจากประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าคนที่เนี่ยรายรับไม่เยอะเราสงสัยว่าโซนขายเนื้อของตลาดมีการเอาสัตว์ป่ามาขายไหมคำตอบก็คือไม่มีนะคะผิดกฎหมายเขาอนุรักษ์แบบเคร่งมากเลยเพราะว่าการเที่ยวซาฟารีเนี่ยเป็นรายได้หลักของประเทศจะต่อยกับคนละเหมือนมีคนแบบมาผลักมาจับอะไรเงี้ยไก่ก็เลยแบบถอยไปมึงเดี๋ยวนี้อย่างโหดตอนนี้เราก็เลยกำลังหลีกันแล้วค่ะรีบไปก่อนมีเรื่องจากตลาดเราเข้าเขตอุทยานในครั้งหนึ่งบริเวณนี้เรียกว่าทะเลสาบมันยาร่าค่ะเขาบอกว่าเกิดจากภูเขาไฟขนาดใหญ่สมัยก่อนและนี่คือจุดพักปิกนิกค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปอีกไกลใช่ไหมเราก็เลยมีข้าวกล่องแล้วเดี๋ยวเราจะพักปิกนิกกัน ที่นี่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ไม่มีเงินเหรียญมีแต่เงินแบงก์แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ว่างงานการเที่ยวซาฟารีแบบยั่งยืนเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเขามากเลย แล้วเราก็เข้าสู่เขตของชนเผ่ามาไซค่ะเผ่ามาไซคือชนเผ่าพื้นเมืองที่อยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วเขาก็ยังดำรงชีพแบบเก็บของป่าล่าสัตว์อยู่เผ่ามาไซส่วนใหญ่จะเก็บตัวแต่ว่าบางหมู่บ้านเนี่ยก็เปิดหมู่บ้านเพื่อให้คนนอกเข้ามาเที่ยวได้นะคะ สวัสดีครับ ห้ามเป็นโรคไขข้อนะ เพราะว่าการเต้นรำของเขาคือกระโดดกระโดดกระโดด คนมาไซผู้หญิงจะเด่นเรื่องการทำเครื่องประดับขายค่ะ โดยเฉพาะเครื่องประดับลูกปัดที่สวย กลางหมู่บ้านเนี่ยมันเหมือนเป็นตลาดที่เขาขายของแฮนด์เมดให้นักท่องเที่ยวใช่ไหมซึ่งนางก็คือพาฉันมาดูโต๊ะของเมียคนที่หนึ่งของเมียคนที่สองพอฉันจะเดินไปโต๊ะบ้านอื่นนางบอกไปเจอเมียกูดีกว่า บ้านที่นี่ทำจากขี้แกะหรือขี้วัวนะคะ เอามาตากให้แห้งแล้วก็ใช้หญ้าแห้งมุงข้างบน ในหนังสือบอกว่าชาวมาไซชอบใส่สีแดง แต่พอเรามาจริงๆเราก็เห็นเขาใส่ทุกสีนะ At what age did you got married แต่ละหมู่บ้านจะส่ง1 คนไปเรียนภาษาอังกฤษในเมืองนะคะ แล้วก็กลับมาเปิดโรงเรียนสอนภาษาให้ทุกคนในหมู่บ้านต่อ ก็เป็นระบบที่ดีนะ แล้วข้างบนเป็นหญ้าแห้งเป็นการสร้างบ้านของเขา บ้านเขาน่าสนใจเราเลยขอเข้าไปดูข้างในซะหน่อย อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านจะรู้สึกยังไง อันนี้เป็นเตียงของผู้ใหญ่นะคะฝันบอกเขาว่าขอลองนอน Can หน่อย you ได้ pick ไหม your Oh like this until you are straight? You are like and it's comfy good. I think I can sleep here for sure How many dollars can I give you partner and then you will be my wife? นอนได้นะ Is this the height ของผู้ใหญ่คือในบ้านหนึ่งเนี่ยจะมี2เตียงก็คือมีเตียงใหญ่ของพ่อแม่แล้วก็เตียงเล็กของลูกชาวมาไซเนี่ยเขาเชื่อว่าการที่จะเป็นคนฐานะร่ำรวยเนี่ยคือจะต้องมี cattle เยอะๆแล้วก็มีลูกเยอะๆถ้ามีวัวควายแบบ50 ตัวเป็นต้นไปเนี่ยถือว่า wealthy ละลูกก็เช่นกันต้องมีลูกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้แล้วก็อันนี้ก็คือเตียงที่เขานอนกันก็มันจะเป็นไม้เนาะแล้วก็เป็นหนังบัวเลยไม่ได้แบบมีความนิ่มขนาดนั้นแต่ว่าเขานอนมาทั้งชีวิตเขาคงชินของเขาแหละแต่ว่าถ้าเรานอนก็คือ office syndrome Could you tell me about a day in Maasai life your Yeah. daily routine Yeah. a day in your life what would it be I'm going to look at the cattle. Mhm. And in the morning, if they sleep well or they wake up well, and then we take care for the children to see what they wake up well, and then we take for the grass. We come back later, like we back soon, like 9 o'clock. We come to see, and then we are talking with the lady, and we we bake food like breakfast, like milk and porridge sometime, and then we drinking. okay do the kids also wake up at 6 with you or later Yeah, Okay. later. Around Yeah, like 7? Around 7. Yeah, like yours. Yeah. Afternoon, we are taking care for the cattle to see what they're going on, and we talk about the story at night at the afternoon, and we wait visitors when they come to visit my village. Okay so the visitors come in the afternoon น่ารักเมื่อกี้เดินกันเป็นฝูงเลย ชาวมาไซเขาตั้งใจมากเลยที่จะทำให้หมู่บ้านค่ะว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ แล้วเขาก็จริงจังกับการอนุรักษ์สัตว์ในอุทยานแห่งชาติเขามาก ยังไม่ทันพ้นเขตหมู่บ้านเลย เราก็เจอฝูงม้าลายวิ่งตัดไป เราก็สงสัยว่าสีขาวดำของม้าลายทำให้มันเด่นขนาดเนี้ยมันจะไม่ถูกล่าหรอ แต่พอเราสังเกตสัตว์อื่นดีๆเราจะเห็นแมลงวันใช่ไหมคะม้าลายเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างสะอาดไม่มีแมลงวันรบกวนเลยเพราะว่าลายขาวดำของมันทำให้แมลงสับสนไม่รู้ว่าจะแลนดิ้งตรงไหน นอกจากเนี้ยเวลามันยืนมันยังชอบยืนเกยกัน เพื่อให้หางของตัวหนึ่งอยู่ใกล้หน้าของอีกตัวเพื่อปัดแมลงวันแมลงวันคือพาหะนำโรคที่ฆ่าสัตว์ป่าปีหนึ่งเนี่ยเยอะมากนะคะ นอกจากแมลงวันที่มาลายป้องกันด้วยสีขาวดำแล้วเนี่ยสีขาวดำของมันเวลาที่วิ่งตามกันเยอะๆยังสร้างความสับสนให้กับ
เหล่าสัตว์ที่ต้องการจะวิ่งไล่ตามเพื่อจับม้าลายมากินค่ะตาของสัตว์ส่วนใหญ่ไม่ได้มีโคนรับสี3สีเหมือนตามนุษย์ทำให้มันกะระยะด้วยสีไม่ค่อยเก่งค่ะการที่ม้าลายเป็นสีขาวดำอาจจะดูชัดมากในสายตามนุษย์อย่างเราแต่สำหรับสัตว์ด้วยกันเนี่ยสับสนสุดๆค่ะทุกคนเจอ Big Five ตัวแรกของอุทยานแห่งชาติที่แทนซาเนียไปแล้วก็คือช้างอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือ Water Buffalo ซึ่งหน้าตาคล้ายๆ Wildebeest ที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ Wildebeest หน้าตาดูน่ากลัวแต่มันกินพืชแถมยังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่จะเห็นว่ามันใช้ม้าลายเป็นไกด์นำทางม้าลายกับ wildebeest เนี่ยเขาจะชอบเดินทางด้วยกันนะคะสาเหตุที่มันชอบอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะว่าม้าลายอ่ะตาไม่ดีเท่า wildebeest คือ wildebeest จะตาดีกว่าสามารถมองเห็นระวังภัยได้มากกว่าแต่ว่าม้าลายเป็นสัตว์ที่เหมือน IQ เยอะกว่า wildebeest หน่อยจะฉลาดกว่ามันก็เลยจะเป็นตัวที่แบบเดินนำเวลา wildebeest แบบเห็นน้ำหรือว่าเห็นอะไรมันก็จะนำไปเสร็จแล้ว wildebeest ก็จะเดินตามม้าลายทีนี้พอมาถึงแหล่งน้ำใช่ไหมสิ่งที่ม้าลายทำอ่ะก็คือมันก็จะให้ wildebeest ไปกินน้ำก่อนเพราะว่าน้ำอ่ะมันจะอาจจะมีแบบจระเข้หรือมีงูหรือว่าอาจจะมีสิงโตรอดักตะคุบอยู่ใช่ไหมพอ wildebeest มันลงไปกินน้ำก่อนสักแบบหลายๆนาทีอะไรเงี้ยพอม้าลายเห็นว่ามันปลอดภัยมันก็ค่อยแบบมากินต่อฟีลแบบแกไปก่อนเลยเดี๋ยวเรารออะไรเงี้ยจริงๆป้าตอนแรกไม่คิดว่าจะได้เห็นเยอะขนาดนี้นึกว่าอย่างมากก็ได้เห็นสิงโตวันละตัว2ตัวแล้วก็ได้เห็นแบบฝูงใหญ่เยอะๆครั้งหนึ่งก็คือโชคดีสุดละมันแน่น Just take them at the place where โอเคคือตรงนั้นน่ะมีเสือดาวอยู่ตัวหนึ่งเกาะนอนอยู่ที่พุ่มนอนอยู่ตรงไม้นอนอยู่บนต้นไม้ผมก็จะพูดรู้เรื่องเขาแบบว่าเหมือนแมวเหมียวมากเลยแล้วเขาเนียนมากแบบลายจุดๆของเขามันเหมือนเงาร่มเสือดาวเนี่ยหาดูยากมากนะคะเพราะว่าเจ้าแมวเหมียวเนี่ยหากินแค่ตอนเช้าตรู่ค่ะพอแดดร้อนเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปหลบนอนบนต้นไม้แล้วเขาไม่ได้ขึ้นไปคนเดียวเขาจะลากเอาเหยื่อที่เขาล่าได้วันนั้นนะขึ้นไปด้วยเพื่อที่ถ้าเกิดว่าเขาหิวเขาก็จะแค่เดินนิดหนึ่งเพื่อจะไปกินข้าวลองสังเกตฟุตเทจนี้ดีๆนะคะเราถ่ายผ่านกล้องส่องทางไกลด้วยมือถือจะเห็นลูก wildebeest อยู่บนต้นไม้แล้วก็เจ้าเหมียวเฝ้าอาหารของมันอยู่จริงอยู่มันอาจจะดูโหดนิดนึงแต่ว่าเราว่ามันก็เหมือนใน Lion King นะมันเป็น Circle of Life เขาล่าเพราะเขาจำเป็นต้องล่าที่ป่านี้มีทั้งผู้ถูกล่าแล้วก็ผู้ล่านะคะเราก็เลยตัดสินใจลงจากรถไปตามรอยไฮยีน่ากันเพราะว่าเราอยู่แต่บนรถมา 2-3 วันละเราอยากจะลงไปสัมผัสธรรมชาติจริงๆบ้างซึ่งการลงไปเนี่ยบางทีมันก็เจออันตรายค่ะก็เลยต้องมีเรนเจอร์พาไปเดี๋ยวเราจะออกไปเดินกันนะคะซึ่งตรงนี้มันเป็นอุทยานแห่งชาติถือว่าเป็นพื้นที่ป่าเนาะที่เราไปเดินกันนะเพราะว่า footprints of hyena. Oh, it's a hyena. Yeah. How do you tell it's the hyena? Yeah, simply because what's hyena? They have claws. Yeah, Okay. claws like that. ที่เรามาเทรคกิ้งเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นสัตว์อื่นได้มากขึ้นนอกจากแบบสัตว์ใหญ่ๆที่เห็นได้แค่ข้างถนนนะคะแต่ว่ามันก็จะมีความอันตรายอยู่เพราะว่าตรงนี้มันคือพื้นที่ป่าเลยคืออุทยานเลยที่เราเห็นว่าเราขับรถไปแล้วแบบอยู่ดีเจอสิงโตเดินไปก็มีโอกาสจะเจอเช่นกันเราก็เลยไม่สามารถจะเดินเองได้ทุกครั้งที่มาเดินเนี่ยจะต้องมีเรนเจอร์ที่เขาฝึกมาแล้วพร้อมปืนและก็อุปกรณ์ต่างๆไปด้วยแล้วก็ถ้าเจอสัตว์ป่ากฎก็คืออย่าวิ่งยืนเฉยๆอย่างมากถอยหลังช้าๆแล้วก็ให้ทายตัวอะไรเอ่ยมาแป๊บหนึ่งเราก็เห็นยีราฟแล้วอยู่ไกลๆมีลูกด้วยจะเป็น like dinosaur ต้นนี้คือของโปรดของยีราฟครับ ถ้าเกิดว่ากินเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่เลยครับแต่ว่ายีราฟเขาปากเขาแบบอดทนปากเขาหนาเรามัวแต่สนใจสัตว์ใหญ่จนลืมเลยว่าผืนป่าก็มีสัตว์เล็กๆหรือพืชพันธุ์ที่สำคัญเหมือนกันเช่นมดที่คอยช่วยเก็บซากหรือว่าอีแรงที่เป็นคนเก็บขยะแห่งผืนป่าซึ่งทุกอย่างเป็นสัตว์ที่สำคัญหมดเลยอันนี้คือขี้ไฮยีน่าค่ะ
มันเป็นสีขาวเพราะว่าไฮยีน่ากินกระดูกเข้าไปเยอะ เหมือนแบบสมัยก่อนเราจะชอบเจอขี้หมาแห้งสีขาวนึกออกปะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเจอแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนอาหารสัตว์เนี่ยเขาไม่ได้ทำคุณภาพดีเหมือนยุคนี้แบบใส่กระดูกใส่อะไรลงไปทำให้มันไม่ได้มีคุณค่าสารอาหารเยอะหมาสมัยก่อนเนี่ยก็จะเจอขี้หมาแห้งขาวๆซึ่งตอนนี้ไม่ค่อยแล้วเนาะเพราะคนแคร์เรื่องสัตว์เลี้ยงมากขึ้นแต่ขี้ไฮยีน่าเนี่ยเนื่องจากมันกินกระดูกเป็นอาหารเลย เพราะว่ามันมีระบบย่อยที่ดี Ants. Oh Yeah. the ants Yeah. พอเจอไฮยีน่าเนี่ยเขาก็พาเราเดินไปอีกทางเลยนะคะ น่าจะเพื่อให้หลบ แต่เขาก็พยายามบรรยายให้เราฟังตลอดเลยนะว่าต้นไม้ที่เจอข้างทางคืออะไรบ้าง so beautiful เรียกว่าเสียดายแต่ไม่เสียใจละกันที่ไม่เจอไฮยีน่าตอนที่กำลังเดินอยู่ แล้วพอลงมาเดินนะเราก็สังเกตดีเทลอะไรหลายๆอย่างเยอะขึ้น เช่นที่ข้างต้นไม้ต้นนี้ ไม้ต้นเนี้ยมีโคลนติดเต็มเลยเพราะว่าช้างเป็นคนทำแบบเหมือนช้างเอาโคลนแปะตัวไว้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็แบบคันก็เลยมาแบบอย่างเงี้ย เขาบอกว่าโคลนเนี่ยเป็นเหมือนซันสกรีนของพวกสัตว์ เพราะว่าแบบพอเอาโคลนโปะตัวไว้ก็จะไม่โดนแดดเต็มๆ It have little flowers in here Flower there. Flowers. And must I use this to wash the เขาบอกคนมาไซใช้ใบอันเนี้ยเป็นเหมือนสบู่นะคะ เพราะว่ามันแบบสักๆนี่คือมะเขือเปราะใช่หรือไม่ สะอาดแล้วพวกนี้ไม่ต้องอาบน้ำว้าวส้มสวยจัง คือเราอะชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ การที่มาที่นี่3 วันเรารู้สึกว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับป่าในแทนซาเนียเพิ่มขึ้นเยอะมาก และมันเป็นวิธีการเที่ยวแบบที่เราชอบที่สุดเลยค่ะ การเที่ยวของเรายังไม่จบนะคะ ยังเหลืออีก2 วัน ซึ่งพอเราขับรถเข้าไปลึกขึ้นในอุทยาน มีอยู่คืนนึงระหว่างทางกลับไปรีสอร์ทเราก็เจอสิงโตชิลอยู่หน้าถนนค่ะ ถนนเส้นเนี้ยอยู่ห่างจากที่พักเราแค่200 เมตรเอง แล้วที่พักอ่ะไม่มีกำแพงกัน คืนนั้นเรานอนเป็นยังไง ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ Yes, my name is Kasbet. I'm the guide of most of people who are coming Tanzania. So what we need to make for the people who are coming Tanzania, we like to make the people are coming as a visitors in Tanzania and they live as a friend. And if you are not mistaken, we as a guide, we love and we like for the people to live as a friend or to live as the family members. You are welcome again. Be free much as you can. We love Tanzania. ถ้าใครอยากไปเที่ยวแบบปั่นหรือว่าชอบงาน wildlife photography นะคะ ก็ไปตามคุณทอมซึ่งเป็นคนที่ให้คอนแทคในการไปเที่ยวของเราได้ใน IG ของเขาที่ชื่อ Skate Nomad นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากไปเที่ยวก็ติดต่อเขาได้เลย หรือติดต่อที่ Safari Gateway นะคะ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ดูแลเราในการไปเที่ยวเหมือนกัน บอกว่าติดต่อมาจาก Rieti นะคะเขาจะได้ให้ส่วนลดสำหรับวันนี้เราก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย